เปลี่ยนรูปถ่ายธรรมดา2มิติให้กลายเป็นคลิปวิดีโอ3มิติง่ายๆด้วยแอป CapCut ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับวันนี้อยู่กับแอปพลิเคชัน CapCut อีกแล้วครับหลังจาก2คลิปที่ผ่านมาผมพาเพื่อนๆไปทำภาพนิ่งให้กลายเป็นภาพ3มิติลงใน TikTok กันนะครับแต่ว่ามันก็ดูยุ่งยากและยังมีลายน้ำโผล่ขึ้นมาด้วยวันนี้ผมจึงแนะนำเทคนิคง่ายๆในการทำภาพ3มิติด้วยแอปCapCut ครับข้อแนะนำสำหรับก่อนทำคลิปวิดีโอนี้นะครับให้เพื่อนๆไปอัปเดตแอป CapCut ก่อนนะครับถ้าอัปเดตเสร็จแล้วเราไปลงมือทำพร้อมกันเลยนะครับครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำก่อนสัก1ภาพนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปแอพพลายใช้กับเพลงนะครับไปที่แอป CapCut เลยนะครับเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับเราก็เลือกในหมวดของรูปภาพนะครับผมจะยกตัวอย่างการทำสัก1ภาพก่อนแล้วเดี๋ยวเราเอาไปประยุกต์ใช้ในเพลงนะครับไปสักภาพนี้ละกันนะครับเสร็จแล้วกดเพิ่มไปได้เลยครับจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับวิธีการง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆก็คลิกที่รูปภาพนะครับเลื่อนข้างล่างครับหาคำว่าสไตล์นะครับกดเข้าไปที่คำว่าสไตล์นะครับจะมีซูม 3D โผล่ขึ้นมานะครับเพื่อนๆกดเข้าไปเลยครับปุ๊บเขาก็จะทำการประมวลผลให้ครบ 100% นะครับเมื่อทำการประมวลผลเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆกดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับลองเล่นดูครับฟืบเห็นไหมครับมีการ movement เปลี่ยนจากภาพธรรมดาให้มันมีวืบนะครับคล้ายๆกับแอปที่เราทำใน Parallax 3D Photo Editor นั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้ทำแค่ในแอป CapCut ก็ได้ภาพ3มิติกันเลยครับเมื่อเรารู้วิธีการทำภาพแล้วเดี๋ยวเราไปประยุกต์ใช้กันดีกว่าครับกดปิดไปเลยแล้วเดี๋ยวเราไปเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เลยนะครับเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับในตัวอย่างนี้ผมใช้รูป6รูปด้วยกันนะครับกดตึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วกดเพิ่มเลยนะครับจะได้มาลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับต่อไปนะครับเราก็ประยุกต์ใช้ในการเอาเสียงจาก TikTok มานะครับก็ต้องไปขออนุญาตเขาก่อนนะครับว่าจะใช้เสียงนี้นะครับไปที่แอป TikTok นะครับเสียงที่เราใช้คือเสียงนี้นะครับเพื่อนๆก็ไปกดนะครับบันทึกลงไปได้เลยครับบันทึกวิดีโอเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็กลับไปที่แอป CapCut ได้เลยครับเวลาเพิ่มเสียงนะครับกดเพิ่มเสียงตรงนี้หรือว่าระบบเสียงตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับยกตัวอย่างผมเอาเป็นระบบเสียงนี้นะครับเลือกเป็นคำว่าแยกออกแล้วนะครับก็ไปเลือกคลิปวิดีโอที่เราดาวน์โหลดมาครับกดนำเข้าเฉพาะเสียงวิดีโอนะครับเขาก็จะมีเส้นเสียงลักษณะแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวเราไปจัดการในภาพนะครับว่าแต่ละภาพเนี่ยเราจะต้องให้มันมีความสั้นยาวให้เหมาะสมกับเสียงเพลงนี้นั่นเองนะครับภาพที่1นะครับเราก็จะกำหนดที่ 3.0 ก็ 3.0 พอดีเนาะภาพที่2นะครับเราก็จะกำหนดเป็น 2.6 นะครับเลื่อนมานะครับ2.6 ภาพที่3 2.6 เหมือนกันครับภาพที่4ครับภาพที่4เราเป็น 2.8 นะครับลดลงมานิดนึง2.8 นะครับแล้วภาพที่5นะครับเอาเป็น 1.6 นะครับให้มันเข้าเสียงกับจังหวะพอดีนะครับปุ๊บพอดีนะครับเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็ไปประยุกต์ใช้ในรูปแบบของการทำภาพ3มิติกันครับเลื่อนมาภาพที่1นะครับกดไปเลยเลื่อนหาคำว่าสไตล์แล้วก็ไปที่คำว่าซูม 3D นะครับรอจนครบ 100% ทำแบบนี้จนครบทุกภาพเลยนะครับเสร็จภาพที่1เลื่อนไปอีกครับกดภาพที่2กดซูม 3D อีกครั้งหนึ่งครับรอจนครบเหมือนกันครับตอนนี้เราก็ได้ทำการใส่สไตล์ลงไปในภาพจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเพิ่มฟิลเตอร์อีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับการเปลี่ยนตั้งแต่ภาพที่1ไปภาพที่2เพื่อให้มีความรู้สึกว่าหลากหลายยิ่งขึ้นนะครับเราก็เลื่อนไปตำแหน่งแรกนะครับย่อหรือขยายเพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับผมก็ใช้2นิ้วขยายนิดหนึ่งนะครับเลื่อนมาจุดก่อนที่จะเปลี่ยนไปอีกภาพหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆไปที่คำสั่งฟิลเตอร์นะครับผมจะใช้คำสั่งเรโทรนะครับแล้วก็เลือกเป็น HK นะครับภาพก็จะเหมือนย้อมสีลักษณะแบบนี้นะครับเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับเราจะใช้เฉพาะ1ภาพนะครับ
ถ้าดันมาปุ๊บเหมือนเครื่องมันจะสั่นกึกหรือว่ามันจะวิ่งเข้าหานะครับประมาณนี้ลองดูเนาะปึ๊บจึมเขาก็จะเปลี่ยนแบบนี้นะครับที่เหลือเพื่อนๆก็เอาไปใส่เกือบทุกภาพนะครับมีทั้งหมด6ภาพก็ใส่6ภาพไปเลยครับแต่ที่พื้นที่ว่างก่อนนะครับแล้วเพิ่มฟิลเตอร์นะครับปึ๊บไปที่ Retro HK นะครับกดเครื่องหมายถูกนะครับแล้วเราก็ย่อเข้ามาครับปึ๊บกดที่พื้นที่ว่างนะครับไปที่ฟิลเตอร์ Retro นะครับแล้วก็ HK อีกครั้งหนึ่งเลื่อนมานะครับดันเข้าปุ๊บมันจะปุ๊บพอดีของเขานะครับเราไม่ต้องเล็งครับมันจะดูดให้พอดีเลยเนาะกดพื้นที่ว่างแล้วก็ไปที่ฟิลเตอร์นะครับ Retro HK เครื่องหมายถูกต้องดันเข้าไปครับปุ๊บอีก2รูปครับพื้นที่ว่างฟิลเตอร์ Retro แล้วก็ HK หรือเพื่อนๆอยากจะได้ฟิลเตอร์ไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับแล้วเราก็ย่อใส่นะครับปุ๊บแบบนี้นะครับอันสุดท้ายเหมือนกันนะครับแตะพื้นที่ว่างนะครับแล้วก็ใส่ฟิลเตอร์ Retro HK เหมือนเดิมครับย่อเข้าเลยมันก็สุดพอดีเดี๋ยวเราไปดูผลงานของเราดีกว่าครับปึ้ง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 นะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็อาจจะเอาไปใส่เอฟเฟกต์อื่นๆตามที่เพื่อนๆชอบก็ได้นะครับสมมุติว่าฟิลเตอร์ที่เราใส่มันไม่ตรงกับเสียงเพลงเราก็สามารถเลื่อนหรือว่าย่อหรือว่าขยายตามที่เพลงมีให้นะครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็ Export คลิปออกไปได้เลยครับซึ่งในส่วนของ iPhone หรือว่า iOS นะครับด้านบนตรงนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูว่าเราจะ Export ที่ความละเอียดเท่าไหร่นะครับในตัวอย่างนี้ผมเลือกเป็น 1080 กับ 30 เฟรมเรทนะครับเสร็จแล้วกดที่ชี้ขึ้นข้างบนได้เลยครับเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทำภาพนิ่งหรือว่าภาพ2มิติให้กลายเป็นคลิปวิดีโอสั้นแบบ3มิติง่ายๆแบบนี้ซึ่งก็เคยพาเพื่อนๆทำแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ทำในแอป CapCut นะครับซึ่งเป็นการอัปเดตใหม่ของสไตล์นั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือนะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ